ต้นหอมปล่อยโฮร่วมวิวาอแมนดาสุดโชคดีบอยสามีหาศึกชิงดอกไม้รัศมีแขแต่งอีกคนงานนี้ครับปล่อยโฮกันเลยทีเดียวสำหรับดีเจต้นหอมสกุลตลาครับเพื่อนสีหลังบินไปร่วมงานวิวาของหนุ่มบอยพิษณุครับคู่จิ้นสุดเลิฟครับสุดกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ครับโดยเจ้าตัวโพสต์ภาพและคลิปครับบอยพิษณุครับควงคู่อแมนดาแฟนสาวนั้นเข้าโบสถ์พิธีวิวาไกลถึงสวีเดนพร้อมแคปชั่นสุดตื้นตันว่าอย่าถามเลยว่าร้องไห้แค่ไหนปลื้มปิ่มเหมือนลูกชายแต่งงานดีใจที่สุดที่เห็นบอยมีความสุขหอมเชื่อว่าอแมนดาคือความสุขที่บอยตามหามาทั้งชีวิตหอมขอให้บอยมีความสุขแบบนี้ไปนานๆรักเพื่อนเสมอ Hashtag My Best Friend Wedding Hashtag Amanda Boy Wedding โดยงานนี้ครับเมื่อดีเจต้นหอมนั้นครับต้องช่วงชิงช่อดอกไม้เจ้าสาวเจ้าตัวโพสต์ภาพเขย่งสุดตัวครับพร้อมบอกว่าทำไมกูไม่สูงกว่านี้สัก5เซนฟะ Hashtag เขย่งสุดตัว Hashtag บอยแขแต่งงานแต่พวกเรามาระลานรวมทั้งงานนี้ครับเมื่อดีเจต้นหอมครับกล่าวสปิทในงานเลี้ยงงานแต่งบอยและอแมนดาโดยเพื่อนร่วมงานครับได้โพสต์คลิปและภาพบอกว่าเป็นสปิทงานแต่งที่มั่วและงงที่สุดเพราะดีเจต้นหอมนางทั้งเมาทั้งง่วงต้องขอขอบคุณล่ามจำเป็นโดยต้นหอมครับพูดสุดซึ้งจากใจว่ารู้จักบอยมา10ปีร่วมงานกันสนิทกันมีเพื่อนร่วมกลุ่มเดียวกันจำนวนมากเวลามีปัญหาจะเป็นคนแรกที่เป็นห่วงใยซึ่งกันและกันตลอดหอมมีความสุขเห็นแววตาบอยมีความสุขมากอยากบอกอแมนดาโชคดีที่สุดได้ผู้ชายคนนี้เป็นสามีงานนี้ครับไม่ไหวที่จะแกล้งรัศมีแขครับล่ามจำเป็นล่าสุดครับดีเจต้นหอมยังโพสต์ภาพคู่บอยขณะอยู่ที่สวีเดนครับพร้อมแคปชั่นเตรียมร่วมงานวิวาเพื่อนสนิทอีกคนคือรัศมีแขว่าพรุ่งนี้งานคุณแขนนะคะเรียกได้ว่าครับบินไปครั้งเดียวที่สวีเดนได้แต่งถึง2คู่เลยทีเดียวครับงานนี้ครับทางทีมข่าวซุปเปอร์สตาร์ดาราครับขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงครับอย่างบอยพิษณุและเจ้าสาวอแมนดารวมไปถึงว่าที่เจ้าสาวอย่างรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชมซุปเปอร์สตาร์ดาราแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ